การส่งสิ่งของขณะผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ชายถือสิ่งของเดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณหยุดยืนตรงก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าลงเข่าซ้ายถึงพื้นส่งสิ่งของเมื่อผู้ใหญ่รับสิ่งของแล้วถอยเท้าขวาลุกขึ้นยืนตรงพร้อมตัวไหว้หนึ่งครั้งถอยหลังพอประมาณแล้วหันหลังกลับหญิงถือสิ่งของเดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณหยุดยืนตรงก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าลงเข่าซ้ายถึงพื้นเปิดส้นเท้าขวาเล็กน้อยส่งสิ่งของเมื่อผู้ใหญ่รับของแล้วยกมือขึ้นไหว้ในขณะที่ยังลงเข่าอยู่เสร็จแล้วถอยเท้าขวาลุกขึ้นยืนตรงถอยพอประมาณแล้วหันหลังกลับ